Nan Channel, where family fun happens. มาเรียนรู้เรื่องสระกันเถอะสระอึวันนี้มาเรียนสระอึนั้นแสนง่ายสระอึมีใช้หลากหลายเขียนได้ง่ายมาดูกันสระอึนั้นมีเสียงสั้นเป็นหลังคาอยู่บนพยัญชนะตามด้วยกลอนกลมนี่ล่ะง่ายจริงนะนี่คือสระอึไงสระอึเขียนเหมือนเดิมไม่ว่าจะเพิ่มตัวสะกดหรือไม่สระอึก็ไม่เปลี่ยนไปเป็นหลังคาข้างบนไงแล้วกลอนกลมตามมาดูคำสระอึเอาอึอ่านว่าอึระอึอ่านว่ารึหออึอ่านว่าฮึสระอึนั้นมีเสียงสั้นเป็นหลังคาอยู่บนพยัญชนะตามด้วยกลอนกลมนี่ล่ะง่ายจริงนะนี่คือสระอึไงอ่านว่าตึจออึงงออ่านว่าจึงขออึงงอไม่โทอ่านว่าขึ้นหอมเนาะอึงงอไม่เอกหนึ่งอึงอ่านไม่บึงพึ่งบินขึ้นตึกปลาหมึกว่ายหัวลึกนึกถึงทันควันอยากเป็นที่หนึ่งต้องพึ่งความขยันฝึกฝนทุกวันสำเร็จแน่นอน